Hola a todos, ¿cómo estáis? ทานิฮีน่ามาแล้วค่ะวันนี้นะคะมาด้วยหัวข้อที่แบบว่าทุกคนนะจะต้องแบบเขินฟังแล้วยิ้มตามแน่ๆเลยนะคะสาวๆหนูๆจะต้องชอบเพราะว่าเป็นเรื่องของความรักจ้าจะพูดเป็นภาษาสเปนว่ายังไงได้บ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะคำแรกเลยใช้เรียกที่รักนะคะอุ๊ยเขินอ่ะนี่สอนไปเองยังเขินเองเลยนะคะก็จริงๆอ่ะมีหลายคำมากเลยนะคะแต่ว่าเอาคำที่แบบว่าหญิงใช้บ่อยๆกับแฟนก็แล้วกันนะคะอันแรกนะคะ mi amor mi amor มีกระดกลิ้นตอนท้ายนะคะ amorมีอมอร์ที่รักนะคะต่อไปคำที่สองค่ะการิญโญการิญโญนะคะคำว่าโญตอนสุดท้ายอ่ะเหมือนเสียงมันจะขึ้นจมูกนิดนึงนะคะการิญโญที่รักนะคะหรืออีกคำหนึ่งคำนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะมีโกราโซนมีโกราโซนนะคะก็คือกอราซอนแปลว่าหัวใจนะคะก็ที่รักเหมือนกันนะคะต่อไปนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเหมือนเป็นแฟนกันแล้วเราอยากจะเรียกเขาว่าคนนี้เป็นแฟนเรานะคะเราจะพูดว่าอะไรนะคะก็สามารถเรียกแฟนได้ว่านะคะถ้าแฟนเป็นผู้ชายนะคะก็คือมีนี่คือของฉันมายนะคะโนบิโอก็คือแฟนนะคะแต่ถ้าแฟนผู้หญิงนะคะให้ใช้คำว่าโนเบียนะคะก็ต่างกันนิดหน่อยประโยคต่อไปนะคะเป็นการพูดว่าฉันคิดถึงนะคะก็พูดได้จริงๆก็พูดได้หลายแบบแหละแต่เอาประโยคที่ใช้บ่อยๆละกันนะคะประโยคแรกเลยนะคะ te extrañoฉันคิดถึงคุณนะคะหรือจะใช้คำว่า te echo de menos ฉันคิดถึงเธอหรืออีกอันนึงนะคะถ้าเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะประมาณว่า I think of you นะคะก็คือ pienso en ti ถ้าเรานะคะตกหลุมรักนะคะเราจะบอกเขาได้ว่ายังไงฉันตกหลุมรักเธอถ้าเป็นผู้ชายนะคะให้พูดว่า estoy enamorado de ti ฉันตกหลุมรักเธอแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะต่างนิดเดียวนะคะ estoy enamorada de ti estoy enamorada de ti ฉันตกหลุมรักเธอจ้าเขินต่อไปนะคะมาถึงการบอกรักกันบ้างนะคะจริงๆภาษาสเปนเนี่ยเขาจะมีคำหลายๆคำที่บอกเลเวลมากๆเลยวันนี้ก็เอามาให้3เลเวลนะคะสำหรับการบอกรักนะจ๊ะก็ลองเอาไปใช้ได้นะคะอันแรกอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเริ่มคบกันแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบจริงจังขนาดนั้นหรือแบบจะต้องแต่งงานกันนะคะถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะประมาณว่า I like you นะคะเราสามารถพูดได้ว่า me gustas ฉันชอบเธออันนี้ก็เป็นเลเวล1นะคะเลเวลที่แบบว่ารักมากขึ้นรักมากกว่านั้นนะคะมากกว่าชอบนะคะก็จะใช้คำว่า te quiero นะคะก็คือฉันรักเธอนะคะหรือว่าอีกเลเวลหนึ่งที่แบบว่าลึกซึ้งจริงจังแบบดีฟมากนะคะจะแต่งงานแล้วฉันคนลงเอยที่คนนี้แน่ๆนะคะก็ใช้คำว่า te amo ก็คือฉันรักเธอนะคะก็ลองเอาไปพูดกันดูนะคะหญิงว่ามันน่ารักดีนะคะคนสเปนเขาจะแบบอย่างเงี้ยแหละพูดอะไร
หวานๆนะคะก็มีคำหลายๆคำก็ลองไปเลือกดูว่าตัวเองอยู่เลเวลไหนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะหรือจะกดแชร์ออกไปก็ได้นะคะเอาให้เพื่อนๆเรานะคะที่แบบแอลหนุ่มสเปนอยู่หรือว่าใครที่คุยกันกับคนที่ใช้ภาษาสเปนก็ลองเอาไปใช้ดูไปบอกแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือว่าใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอยากให้หญิงไปหาข้อมูลอะไรมาสอนนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Nos vemos! Adios!